เมื่อ130 ล้านปีก่อนภูเวียงจังหวัดขอนแก่นในประเทศไทยเคยเป็นปากแม่น้ำอันกว้างขวางที่เต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตน้อยใหญ่มากมายที่นี่ชีวิตนับร้อยนับพันกำลังจะถือกำเนิดขึ้นไข่ของไดโนเสาร์ซอโรพอดหลายพันฟองถูกวางไว้อย่างทนุถนอมในหลุมดินลึกแม่ของมันคือภูเวียงโกซอรัสที่โตเต็มที่เหล่าภูเวียงโกซอรัสได้กลับมาวางไข่บนที่ราบริมทางน้ำขนาดใหญ่ตรงนี้ทุกปีเพราะที่นี่ถูกห้อมล้อมด้วยทางน้ำหลากหลายสายที่ไหลผ่านปลอดภัยจากนักล่าหลายชนิดยกเว้นสยามโมซอรัสแม้จะเป็นนักล่าขนาดใหญ่ที่ยาวได้ถึง8 เมตรแต่วิถีชีวิตของมันก็ไม่ได้ทับซ้อนกับเหล่าแม่ภูเวียงโกซอรัสไข่ในรังไม่ได้อยู่ในเมนูของมันนักล่าเหล่านี้ใช้เวลาทั้งวันไปกับการหาปลาตั้งแต่ฉลามไฮโบดอนไปจนถึงปลาขนาดเล็กๆทุกชนิดที่เผลอว่ายผ่านมาปลายจมูกของมันเต็มไปด้วยเซ็นเซอร์ที่รับการเคลื่อนไหวได้ดีทำให้ทุกครั้งที่ใช้ปลายปากจุ่มน้ำมันจะรับรู้ได้ถึงเหยื่อที่อยู่ใกล้ๆและวันนี้เฮเทโรไทโคดัสผู้เคราะห์ร้ายก็คงต้องตกเป็นเหยื่อซะแล้วกำเนิดพันธุ์เพชฌฆาตเจ้าปลาตัวอ้วนนี่ดูท่าทางจะอร่อยน่าดูจนต้องมีผู้ฉวยโอกาสมาขอแบ่งแต่ใครล่ะจะยอมแบ่งให้ง่ายๆหัวขโมยตัวที่2ได้รางวัลไปสยามโมซอรัสคือไดโนเสาร์ชนิดแรกของไทยที่ช่วยเปิดประตูสู่การค้นพบอีกมากมายในดินแดนอันแสนกว้างใหญ่นี้ถึงเวลาที่ไข่ของภูเวียงโกซอรัสต้องฟักแต่เผอิญว่าปีนี้ฝนที่ตกตลอด7 วันที่ผ่านมาทำให้น้ำในที่ราบมีมากกว่าปกติลูกไดโนเสาร์นับพันไม่ได้มีโอกาสออกจากไข่ลืมตาดูโลกในปีนี้แต่นั่นก็ไม่ใช่ทั้งหมด3 รังจาก40 รังที่อยู่สูงกว่าเพื่อนรอดบุดหวิดไม่ถูกน้ำท่วมในคืนนี้พวกมันพร้อมจะออกมาดูโลกแล้วลูกภูเวียงโกซอรัสอายุไม่ถึง10 นาทีเพิ่งจะมุดออกจากรังและเผชิญกับโลกกว้างเป็นครั้งแรกปลายปากของลูกไดโนเสาร์ซอโรพอดมีฟันไข่ช่วยให้มันสามารถเจาะทะลุเปลือกไข่หนาๆออกมาได้การเจาะเปลือกไข่เป็นเพียงบททดสอบแรกของการใช้ชีวิตเท่านั้นสยามโมซอรัสน้ำที่ขึ้นหลังฝนตกหนักช่วยขยายเขตการล่าปกติพวกมันจะกินปลาเป็นหลักแต่เมื่อมีบุฟเฟ่ที่ไม่ต้องออกแรงให้กินฟรีๆแบบนี้ใครล่ะจะอดใจไหว
ไดโนเสาร์ในประเทศไทยเราเริ่มมีการออกสำรวจเมื่อปี 2523 ปี 2524 เราก็เข้าไปที่ภูเวียงจังหวัดขอนแก่นแล้วก็เข้าไปบนไซต์ที่อยู่บนยอดภูประตูตีหมานักธรณีวิทยาที่ไปสำรวจยูเรเนียมที่นั่นเนี่ยก็เจอไดโนเสาร์ที่ในห้วยประตูตีหมาเมื่อปี 2519 แล้วก็พอปีหลังๆเนี่ยการสำรวจเขาก็ไปพบกระดูกอยู่บนยอดภูประตูตีหมาจากบริเวณนั้นเนี่ยนะครับเราก็หาบริเวณรอบๆทั่วๆไปผลปรากฏว่ามันก็จะมีพวกโบนแฟรกเมนต์นะครับเป็นพวกเศษกระดูกบ้างฟันบ้างปรากฏกระจัดกระจายอยู่บริเวณนั้นนะครับแล้วก็คณะของเราก็ไปเจอพวกฟันต่างๆผมก็ไปเจอฟันอยู่ซี่หนึ่งซึ่งมีสภาพค่อนข้างจะสมบูรณ์มากๆขนาดใหญ่ยาวประมาณสัก 5-6 เซนนะครับลักษณะเป็นกรวยเป็นมีสันอยู่รอบๆอย่างเงี้ยนะครับก็เอาให้ดร.อิลิกดูกับอาจารย์ลุจานะครับที่เป็นหัวหน้าทีมดร.อิลิกนี่เป็นเอ็กซ์เพิร์ทเกี่ยวกับสัตว์เลื้อยคลานโดยเฉพาะพวกจระเข้เพราะฉะนั้นพอดูแล้วเขาบอกลักษณะอย่างนี้ไม่น่าจะเป็นจระเข้ตรวจสอบแล้วก็พบว่ามันจะเป็นฟันของกลุ่มไดโนเสาร์ชนิดหนึ่งนะครับก็เป็นพวกที่กินเนื้อขนาดใหญ่แล้วก็น่าจะเป็นพวกที่กินปลาลักษณะที่เราพบเนี่ยกระดูกพวกนั้นก็พบอยู่ในบริเวณซึ่งเป็นจากแหล่งน้ำเพราะฉะนั้นก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงที่บริเวณพวกนั้นเนี่ยจะเป็นแหล่งหากินของกลุ่มไดโนเสาร์หลายๆชนิดเพราะเราเจอพวกฟันปลาฉลามน้ำจืดเจอพวกหอยนะครับหอยก็เป็นพวกส่วนใหญ่ก็เป็นพวกไตรโกนอยเดียแล้วก็ผลจากการวิจัยในเวลาต่อมาเนี่ยก็พบว่าฟันซี่นั้นเป็นของไดโนเสาร์ชนิดใหม่ของโลกนะครับในกลุ่มของสไปโนซอริดดร.อิลิกเขาตั้งชื่อให้เป็นสยามโมซอรัสซูทิทอนนีนะครับก็ตีพิมพ์ในอีกหลายปีต่อมาถ้าผมจำไม่ผิดก็น่าจะ1986สยามโมซอรัสสุทีทอนีไดโนเสาร์เทอโรพอดกินเนื้อในวงสไปโนซอริดถือเป็นไดโนเสาร์ชนิดแรกที่มีการตั้งชื่อในประเทศไทยจากฟันที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่ทำให้นักวิจัยคาดว่ามันอาจเคยมีความยาว 7-9 เมตรเป็นญาติกับสไปโนซอรัสและเป็นผู้ครองคุ้งน้ำในหมวดหินเสาขัวประเทศไทยในยุคครีเทเชียสตกตอนเช้าลูกสัตว์หลายตัวไม่สามารถเอาชีวิตรอดผ่านคืนแรกมาได้ตอนนี้พวกมันเหลืออยู่ด้วยกันเพียง20ตัวเท่านั้นนี่คือบุญช่วยลูกภูเวียงโกซอรัสน้อยของเราทุกๆวันบุญช่วยจะต้องกินอาหารให้ได้มากที่สุดเพื่อขยายขนาดอย่างรวดเร็วยิ่งตัวใหญ่เท่าไหร่โอกาสที่จะรอดจากนักล่าก็มีมากเท่านั้นซอโรพอดส่วนใหญ่จะโตเต็มที่เมื่อมีอายุประมาณ30ปีที่น่าประหลาดใจที่สุดคือลูกภูเวนโกซอรัสขนาดตัวเท่าแมวเหล่านี้ในอีก30ปีข้างหน้ามันจะกลายเป็นเครื่องจักรนักกินที่ตัวมหึมายิ่งกว่าช้างที่ใหญ่ที่สุดในยุคของเราแต่วันนี้พวกมันทำได้เพียงก้มหน้าก้มตากินอย่างไม่ลดละเท่านั้นในเวลาเพียง2 ปีบุญช่วยสามารถเติบโตได้กว่า4 เมตรเหล่านักล่าที่เคยรังควานมันในวัยเด็กอย่างจระเข้บกวารโนซูคัสไม่สามารถต่อกรกับมันได้อีกต่อไปแล้วนี่แหละคือประโยชน์ของขนาดตัวที่ใหญ่ขึ้นนอกจากนี้พวกภูเวงโกซอรัสเด็กยังอยู่รวมกันเป็นฝูงช่วยระวังภัยซึ่งกันและกันเสมอมาแต่พวกมันก็ใช่ว่าจะปลอดภัยช่วงสายๆของวันกลุ่มของบุญช่วย
เพิ่งจะเสียสมาชิกไปอีก1 ตัวภูเวียงเวเนเตอร์นักล่าขนาดกลางแห่งภูเวียงมันเป็นเทโรพอดในกลุ่มที่เรียกว่าเมกาแรปเตอราร่างกายยาว6 เมตรพร้อมด้วยเขี้ยวและเล็บแหลมคมทำให้มันล้มลูกสัตว์ขนาด4 เมตรเหล่านี้ได้ง่ายราวกับฉีกถุงขนมซากลูกภูเวียงโกซอรัสจะทำให้เจ้านักล่าเพศเมียตัวนี้มีกินไปอีกหลายวันเป็นอีกครั้งที่บุญช่วยรอดมาได้จากการโจมตีเมื่อเช้านี้หลายปีต่อมาผืนป่าก็กลับมาครื้นเครงด้วยเสียงร้องของเหล่าซอโรพอดอีกครั้งบุญช่วยคือตัวเดียวที่มีชีวิตรอดมาจนถึงวันนี้จากรุ่นน้ำท่วมตลอด17 ปีมานี้มันได้รวมกลุ่มกับเหล่าน้องๆและพี่ๆที่รอดมาจากแต่ละปีตอนนี้พวกมันได้กลายเป็นภูเวงโกซอรัสวัยรุ่นที่ส่วนใหญ่มีความยาวถึง10 เมตรแล้วและจะยังคงเติบโตได้อีกเรื่อยๆซอโรพอดวัยรุ่นเริ่มกินอาหารที่หลากหลายมากขึ้นความอยากทดลองชิมอาหารหลายๆประเภททำให้บุญช่วยต้องหาแหล่งอาหารใหม่ๆจะว่าไปใบต้นสนต้นนี้ก็ดูน่าลิ้มลองดีเอื้อมไม่ถึงเวลาต้องใช้น้ำหนักกว่า4 ตันให้เป็นประโยชน์ซะแล้วเราเจอกระดูกพวกซอโรพอดเนี่ยในหินเสาขัวของภูเวียงก็คือเราเจอตั้งแต่ปี2524ก็ที่เรียกว่าเป็นกระดูกขาหน้านะครับแล้วพอปี2525เนี่ยทีมที่ไปสำรวจเนี่ยก็เจอกระดูกซี่โครงนะครับเป็นชิ้นเล็กๆนะครับประมาณสักเท่าไม่ถึงฝ่ามือเนี่ยครึ่งฝ่ามือเนี่ยนะครับ 3-4 ชิ้นเราก็ช่วยกันหานะครับหาอยู่2 วันแล้วก็คุยกันอยู่ผมก็คุยไปเจอส่วนที่มันยังฝังอยู่ผลปรากฏว่ามันเป็นซี่โครง2 ซี่ที่วางขนานกันด้วยกันนะครับมาจากไดโนเสาร์ตัวเดียวกันนะชั่วโมงหนึ่งเราก็เปิดออกไปเป็นพื้นที่ประมาณสัก 1-2 ตารางเมตรก็มีกระดูกอยู่สักประมาณเกือบ10 ชิ้นนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เจอทั้งกระดูกซี่โครงกระดูกสันหลังกระดูกสะโพกไดโนเสาร์ของเรามันก็จะเป็นกลุ่มของซอโรพอดขนาดกลางความยาวก็ประมาณ15 เมตรแล้วก็มีรูปแบบของมันที่ต่างออกไปจากหลายๆที่เราก็จะเปรียบเทียบกับไดโนเสาร์ทุกกลุ่มที่มีอยู่ในนั้นว่าส่วนที่เราเจอเนี่ยต่างกว่าตัวนู้นยังไงต่างกว่านี้จนครบหมดผลการศึกษาโดยวาเลรี่มาแต่งและคณะได้พบว่าซอโรพอดของหมวดหินเสาขัวนี้มีลักษณะเฉพาะเพียงพอจะจัดตั้งเป็นสกุลใหม่ของโลกจึงได้กราบบังคมทูลสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในสมัยนั้นขอพระราชทานพระราชานุญาตอัญเชิญพระนามาภิไธยเป็นชื่อไดโนเสาร์และตีพิมพ์ในวารสารวิทยาศาสตร์ฝรั่งเศสในเดือนพฤศจิกายน พ.ศ. 2537การศึกษาในปัจจุบันได้จัดไดโนเสาร์ตัวนี้เป็นซอโรพอดกลุ่มไททานโนซอรีฟอร์มส์ที่มีความใกล้ชิดกับเหล่าแบรคิโอซอริดและซอมโฟสปอนดิลซึ่งได้ช่วยเสริมสร้างความเข้าใจของเราต่อการกระจายตัวอันกว้างขวางของซอโรพอดกลุ่มนี้และนี่ก็ผ่านมาถึง30 ปีแล้วที่เราก็ได้ชื่อเต็มว่าภูเวียงโกซอรัสซิลินทอนเน่ณแหล่งน้ำกลางป่าอันสงบสุขเหล่าภูเวียงโกซอรัสวัยรุ่นพากันมาดื่มน้ำเพื่อดับกระหาย
บุญช่วยเองก็เช่นกันฝูงของมันกำลังเดินทางสอดส่องหาอาหารไปทั่วบริเวณเพื่อบรรเทาท้องที่ไม่เคยอิ่มและกำลังเดินไปยังร่องทางเดินสัตว์ซึ่งเป็นแหล่งล่าเหยื่อของนักล่าหลายชนิดเพราะร่องนี้มีความแคบและเป็นจุดอับสายตาหากนักล่ามาจากบนชั้นดินที่สูงกว่าเหยื่อจะแทบมองไม่เห็นเลยถึงอย่างนั้นด้วยขนาดถึง10 เมตรของเหล่าวัยรุ่นทำให้นักล่าหลายชนิดไม่กล้าแม้กระทั่งเดินเข้ามาในร่องนี้แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าพวกมันจะยังปลอดภัยเป็นอีกครั้งที่บุญช่วยหนีรอดไปได้นี่คือสยามโมไทแรนัสสุดยอดนักล่าแห่งภูเวียงพวกมันสามารถเติบโตได้ถึงเกือบ10 เมตรและหนักเกือบ2 ตันเทียบเท่ากับหมีสีน้ำตาล4 ตัวรวมกันโดยเจ้าเพศผู้ตัวใหญ่มีชื่อว่าเบิ้มและเพศเมียบุ๋มคู่ของมันยึดเอาพื้นที่ราบลุ่มน้ำนี้มาหลายปีแล้วสยามโมไทแรนัสคู่นี้ออกล่าเหยื่อพร้อมๆกันมันเป็นคู่ที่ลงตัวแม้ในตอนนี้จะยังวัยรุ่นแต่ในอนาคตมันจะเป็นราชาและราชินีผู้โหดเหี้ยมแห่งพื้นป่าแถบนี้นักล่าขนาดใหญ่เหล่านี้อยู่บนสุดของห่วงโซ่อาหารของภูเวียงด้วยขากรรไกรที่แข็งแรงขาหลังและสะโพกขนาดใหญ่อันทรงพลังทำให้สยามโมไทแรนัสมีพละกำลังเพียงพอจะล้มภูเวียงโกซอรัสวัยรุ่นได้อย่างง่ายดายในภูเวียงที่พลานหินแห่งหนึ่งเนี่ยมีโครงกระดูกไดโนเสาร์อยู่พอเราเริ่มลงขุดปั๊บส่วนที่โผล่ขึ้นมาให้เราเห็นเนี่ยก็คือส่วนที่เป็นสะโพกข้างซ้ายกระดูก3 ชิ้นเลยอินซิตูหมดอยู่กับที่หมดแล้วก็ออกฟอร์มมาอย่างนั้นแล้วเราก็เห็นเลยว่าไอ้ตัว ตัวชิ้นข้างหน้าเนี่ยมันเป็นบูทไซส์เลยเป็นรูปรองเท้าบูทขึ้นมาไอ้นี่คือลักษณะคาโนซอร์มันพอเราเห็นอันนี้ปุ๊บเราก็โอ้โหนี่เพราะว่าพวกนี้หายากที่สุดแล้วก็ตัวใหญ่ขนาดนี้แล้วก็มันอยู่ในหินแข็งก็จริงแต่ว่าไอ้ตัวหินที่มันหุ้มรอบๆเนี่ยมันเป็นเชลที่หุ้มรอบอยู่แสดงว่ามันตายแล้วมันจมโคลนเพราะฉะนั้นจากไอ้3 ชิ้นเนี่ยเราสามารถที่จะขุดล้อมแล้วก็เอาขึ้นได้ใน3 วันเราเข้าเฟือกขึ้นมาได้ครบหมดเลยใช่ไหมเสร็จแล้วพอจากชิ้นนี้ไปปุ๊บเราก็เปิดดูผลปรากฏว่าโคนหางมันอยู่ในหินทรายแข็งเพราะนั้นเราเปิดขึ้นมาได้แค่เห็นด้านบนแค่นั้นเองว่าเป็นกระดูกโคนหางแล้วก็ส่วนของไอ้กระดูกใต้หางแค่นั้นนะก็นับได้13 ชิ้นแล้วปีริกเขาก็สามารถที่จะเอาไปดูเปรียบเทียบแล้วก็ทำวิจัยออกมาได้ว่าในส่วนของสะโพกมีลักษณะหลายอย่างที่เป็นต้นแบบของไทรันเพราะฉะนั้นอีริกเขาก็ตั้งชื่อเป็นสยามโมไทแรนัสรายละเอียดในตอนต้นเนี่ยมันก็คือเขาก็ชี้ตำแหน่งไงว่าตรงนี้มันเป็นจุดที่มันยังมีปรากฏอยู่เฉพาะในกลุ่มของไทรันเพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยมันอายุเก่ากว่ามากหลาย10 ล้านปีเพราะฉะนั้นก็มีความเป็นไปได้ที่มันจะเป็นต้นตระกูลของไทรันในช่วงกว่า20 ปีมานี้
เราได้พบไทแรนโนซอร์หลายชนิดในเอเชียทำให้ทราบว่าต้นตระกูลของพวกมันน่าจะถือกำเนิดในเอเชียของเรานี่แหละแต่สถานะของสยามโมไทแรนัสยังคงเปลี่ยนแปลงเสมอเนื่องจากความไม่สมบูรณ์ของกระดูกการจัดวงตระกูลของมันจึงทำได้ยากโดยมันเคยถูกจัดเป็นกลุ่มไทแรนโนซอร์อัลโลซอร์และซิลูโรซอร์ทำให้หากมีหลักฐานใหม่ๆถูกค้นพบเพิ่มเติมในอนาคตเราคงจะเข้าใจสยามโมไทแรนัสมากยิ่งขึ้นเราตั้งต้นมาก่อนแล้วก็ค่อยๆปรับกันไปตามหลักฐานที่เราเจอเพิ่มขึ้นอะไรก็ตามที่เป็นจุดเริ่มต้นเนี่ยมันก็จะต้องมีการปรับเปลี่ยนถ้าเราเจอตัวอย่างอะไรที่ชัดเจนขึ้นมีอะไรที่บอกได้มากไปกว่านั้นอย่างเงี้ยที่ป่าริมน้ำเสียงร้องทุ้มของสัตว์ใหญ่ดังกึกก้องไปทั่วบริเวณนี่คือที่ซึ่งยักษ์ใหญ่ที่แท้จริงเคยเดินอยู่บุญช่วยได้กลายเป็นภูเวียงโกซอรัสเพศผู้ตัวยักษ์ยาว16เมตรและหนักถึง15ตันฝูงกินรีไมมัสที่กำลังหากินอยู่ต้องหลีกทางให้ยักษ์ใหญ่ไม่มีนักล่าตัวไหนในบริเวณนี้สามารถต่อกรกับมันได้อีกต่อไปแล้วขนาดตัวอันมหึมาและพละกำลังมหาศาลไม่มีสิ่งใดขวางทางมันได้อีกภูเวงโกซอรัสกินพืชได้หลายแบบทั้งเฟิร์นที่อยู่ระดับต่ำเกือบติดพื้นดินและพืชที่อยู่ระดับกลางคอของมันสามารถชูสูงได้ถึง6เมตรทำให้ใบไม้บนยอดกลายเป็นอาหารอันโอชะเช่นกันหลังจากที่บุญช่วยโตเต็มที่แล้วฮอร์โมนเพศผู้ก็เริ่มพลุ่งพล่านในขณะที่เหล่าตัวเมียรวมฝูงกันตัวผู้อย่างบุญช่วยจึงถูกขับออกจากฝูงมาใช้ชีวิตเพียงลำพังและจะได้เจอตัวเมียก็ต่อเมื่อถึงช่วงฤดูผสมพันธุ์เท่านั้นในตอนนี้อายุของบุญช่วยก็ใกล้จะ30 ปีแล้วสัญชาตญาณและกลิ่นอ่อนๆที่โชยมาตามลมจะผลักดันให้บุญช่วยออกเดินทางไปยังลานผสมพันธุ์ที่อยู่ห่างออกไปไกลหลาย10 กิโลเมตรขณะตะลุยป่าไปยังลานผสมพันธุ์มันได้เดินทางผ่านเหล่าฝูงสัตว์นานาชนิดแห่งแผ่นดินนี้
และแล้วการเดินทางอันยาวนานก็พามันมายังจุดหมายปลายทางในที่สุด โซโลพอดเนี่ยเป็นเหมือนเครื่องจักรเลยคือเป็นเครื่องจักรที่เกิดมาเพื่อกินนะคือการที่รูปร่างเขาตัวใหญ่แล้วหัวเล็กๆเนี่ยแต่ว่ามี คอที่ยาวทำให้เขาแบบเหมือนกับเครื่องดูดฝุ่นธรรมชาติเลยที่เขาจะดูดใบไม้ทั้งหมดเนี่ยเข้าไปในปากเพราะว่าฟันของโซโลพอดเขาเป็นฟันที่ใช้ตัดอย่างเดียวใช้ขบกินอย่างเดียวเลยเพราะนั้นเนี่ยมันลดกระบวนการในการเคี้ยวไปเพราะนั้นเนี่ยมันประหยัดพลังงานไปได้เพราะนั้นเขาแค่เล็มเข้าไปเนี่ยเหมือนกับใบมีดตัดแล้วก็ดูดเข้าไปในตัวของเขาแล้วก็อาศัยยิ่งตัวใหญ่เขาก็ใส่ได้เยอะนะครับเพราะนั้นในกระเพาะของเขาเนี่ยก็จะเป็นทางเดินอาหารที่ค่อนข้างยาวแล้วก็ทุกอย่างก็คือปล่อยให้เป็นกระบวนการย่อยของทางเดินอาหารถ้าเกิดเป็นสัตว์ปัจจุบันอย่างวัวเนี่ยเขาก็จะขย้อนมาแล้วก็มามีการเคี้ยวเอื้องแต่โซโลพอดนี่ไม่จำเป็นเลยคือเขากลืนเข้าไปแล้วก็ปล่อยทุกอย่างให้อยู่ในท้องของเขาก็ค่อยๆย่อยไปเรื่อยๆก็เลยเป็นการเหมือนกับเสริมกันก็คือยิ่งตัวใหญ่ก็ยิ่งมีที่ใส่อาหารได้เยอะก็กินได้เรื่อยๆก็กินไปเรื่อยๆเพราะนั้นตื่นมาก็เดินไปแล้วก็กินนะยิ่งกินยิ่งตัวโตก็ยิ่งไม่ค่อยมีนักล่ามาจับกินได้นะครับเนี่ยกลายเป็นคีย์ความสำเร็จของโซโลพอดเนี่ยง่ายๆเลยเกิดมาเพื่อกินนะครับแล้วอย่างพูเวนโกซอรัสที่เราเจอนะครับอย่างตัวที่ใหญ่สุดเนี่ยใหญ่ได้ถึง15 เมตรเลยเจอตั้งแต่ตัวเป็นเพิ่งออกจากไข่เลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าเราเจอกระดูกของเขาเนี่ยขนาดเล็กนิดเดียวกระดูกขาประมาณสัก10 เซนเนี่ยคือแทบจะเรียกว่าได้ว่าเพิ่งออกจากไข่มาเลยนะครับแล้วก็ใหญ่ขึ้นมาอีกนะครับขนาดเป็นรุ่นพี่อาจจะอายุสักไม่กี่เดือนเป็นไล่กันมาเลยนะครับกระดูกขาสักประมาณ10 เซน15 เซนนะครับแล้วก็ประมาณ30 เซนที่ก็จะเป็นช่วงในวัยเด็กแต่ที่เจอเยอะๆเลยนะครับก็คือจะเป็นช่วงวัยรุ่นนะครับช่วงเนี้ยกระดูกต้นขาเนี่ยยาวประมาณ1 เมตรอันเนี้ยเราเจอในหลายๆที่เลยนะครับทั้งที่ภูเวียงขอนแก่นนะครับที่ภูคุ้มข้าวที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับแล้วก็ยังมีอีกหลายจังหวัดอย่างแถวมัวลำพูนะครับสกลนครไปถึงทางยโสธรอย่างเงี้ยก็มีหลายที่ส่วนมากก็จะเป็นขนาดช่วงวัยรุ่นเนี่ยครับที่เราจะเจอค่อนข้างเยอะนะครับกับที่เราเจอไปถึงวัยแก่ที่สุดนะครับอย่างที่เราศึกษาตัวhistology เราบอกได้ว่าเนี่ยอันนี้เป็นแบบเหมือนกับวัยแบบแก่ค่อนข้างแบบรุ่นสุดท้ายวัยสุดท้ายเลยก็คือตัวต้นแบบของพูเวนโกซอรัสที่เราเจอที่ภูเวียงที่ขอนแก่นอันนี้ก็ถือว่าเป็นเนี่ยวัยแก่สุดเนี่ยกระดูกต้นขาเขาก็จะยาวประมาณ1.30 เซนนะครับก็พอประมาณได้ว่าไดโนเสาร์ตัวเนี้ยโตได้สุดถึงประมาณ15 เมตรนะครับเพราะนั้นเนี่ยการที่จะเป็นไดโนเสาร์ขนาดยักษ์ใหญ่เนี่ยแน่นอนในธรรมชาติเขาต้องมีนักล่าขนาดใหญ่มาด้วยนะครับมาคู่กันเสมอครับไม่ได้มีเพียงสัตว์กินพืชเท่านั้นที่ต้องขยายเผ่าพันธุ์เบิ้มและบุ๋มเพิ่งสร้างรังของมันเสร็จและกำลังกระวนกระวายเจ้าเพศเมียสูญเสียพลังงานอย่างมากไปกับการวางไข่และสร้างรังดังนั้นมันจึงต้องการอาหารโดยด่วนสำหรับเบิ้มแล้วเธอคงต้องการอาหารมื้อใหญ่เลยทีเดียวกลับมาที่บุญช่วยตอนนี้มันเดินทางมากว่าครึ่งทางแล้วแต่ถึงอย่างนั้นมันจะรอช้าไม่ได้เพราะยังมีเพศผู้อีกหลายตัวที่กำลังเดินทางไปยังจุดมุ่งหมายเดียวกันใกล้ๆกันนั้นสยามโมซอรัสตัวหนึ่งกำลังออกหากินโดยปกติพูเวียงโกซอรัสจะไม่สนใจสยามโมซอรัสที่หาอาหารอยู่แต่ไม่ใช่สำหรับบุญช่วยความทรงจำวัยเด็กไม่เคยจางหายไปไหนโชคดีที่เจ้านักล่ามีทักษะการว่ายน้ำมิฉะนั้นมันคงจะไม่ได้เห็นแสงตะวันอีกกลายเป็นว่าบุญช่วย
เสียเวลาไปอีกแล้ว ตอนนี้ทุกนาทีมีค่า เพราะถ้ายิ่งมันไปถึงลานผสมพันธุ์ช้าเท่าไหร่ โอกาสในการหาคู่ของมันก็จะลดลงไปเรื่อยๆ ตัวเมียฝูงแรกอพยพมาถึง ตอนนี้ที่ราบอันเคยเงียบสงบกลับเต็มไปด้วยเสียงโอ้อวดของเหล่าพูเวียงโกซอรัสเพศผู้เพศเมียแต่ละตัวจะเลือกตัวที่มีสีสันสวยงามโดนใจหากเพศผู้ตัวไหนยังตกลงกันไม่ได้การปะทะแย่งกันย่อมเกิดขึ้นในไม่ช้าตอนนี้เบิ้มและบุ๋มมาถึงลานผสมพันธุ์แล้วหากมีการปะทะกันรุนแรงผู้พ่ายแพ้อาจเจ็บหนักจนถึงแก่ชีวิตและกลายเป็นอาหารนันโอชะของนักล่าเมื่อการประลองจบลงการช่วงชิงนี้คงกินเวลานานน่าดูดังนั้นระหว่างรอเบิ้มและบุ๋มจึงขอปลีกตัวไปพักซะหน่อยแต่อาจจะไม่ต้องรอนานขนาดนั้นบุญช่วยได้เดินทางมาถึงแล้วร่างกายของมันเริ่มเหนื่อยล้าจากการเดินทางมาหลายชั่วโมงคู่สยามโมไทรานัสสัมผัสได้ถึงกลิ่นของผู้มาเยือนหน้าใหม่และกำลังตรงไปหาโชคไม่ดีซะแล้วที่บุญช่วยไม่มีฝูงอยู่คอยปกป้องครั้งนี้และก็ไม่สามารถวิ่งหนีไปไหนได้เช่นกันวันนี้แหละคือวันชี้ชะตาของไดโนเสาร์คู่ปรับตลอดกาลทันใดนั้นบุญช่วยก็เปลี่ยนเป้าหมายช่วยคือผู้รอดชีวิตกว่าบุ๋มจะรู้ตัวคู่ของมันก็จากไปซะแล้วสิ่งเดียวที่มันทำได้คือล่าถอยไปเท่านั้นตอนนี้มีเพียงสิ่งเดียวเท่านั้นที่บุญช่วยต้องทำนั่นคือเดินไปยังลานผสมพันธุ์ให้สำเร็จ
ฟอสซิลของไดโนเสาร์จากที่ภูเวียงเนี่ยเราก็เจอไดโนเสาร์ชนิดใหม่ของโลก5ชนิดรวมทั้งมีสัตว์ร่วมสมัยนะครับไดโนเสาร์แล้วมันก็จะมีเต่ามีปลาฉลามปลากระดูกแข็งนะครับแล้วก็พวกสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังอีกก็พวกนี้มันก็จะบอกถึงเรื่องราวเรื่องของสิ่งมีชีวิตที่เคยอยู่ในภูเวียงอุทยานแห่งชาติภูเวียงเป็นสถานที่ที่น่าสนใจอย่างมากเพราะเป็นที่แรกที่การสำรวจและขุดค้นไดโนเสาร์ในประเทศไทยได้เริ่มต้นขึ้นถ้าเป็นเช่นนั้นปัจจุบันแหล่งนี้ยังคงมีความสำคัญในเชิงการบอกเล่าเรื่องราวบรรพกาลเป็นแน่ภูเวียงนะครับเรียกได้ว่าจริงๆถือได้เป็นฮอตสปอตที่สำคัญแห่งหนึ่งเลยสำหรับไดโนเสาร์นะครับในช่วงยุค130ล้านปีตรงนี้เนี่ยนั่นเป็นไปได้ว่ายิ่งถ้าเกิดเราสำรวจค้นหาต่อไปได้เป็นไปได้ว่าที่เนี่ยอาจจะมีได้มากกว่า10ชนิดเลยนะครับซึ่งการที่เราเจอไดโนเสาร์ถึง10สายพันธุ์10ชนิดเนี่ยจากแหล่งเดียวเนี่ยนั่นแปลว่าโอ้โหที่แหล่งนี้มันต้องมีความอุดมสมบูรณ์สูงมากนะครับซึ่งถือได้ว่าเป็นสำคัญแหล่งหนึ่งเลยในระดับโลกเลยทีเดียวที่เราเจอกลุ่มเนี่ยมันก็จะเป็นกลุ่มของไดโนเสาร์ที่อยู่ในชั้นหินเสาขัวนะครับโดยเฉพาะอย่างที่ภูเวียงเนี่ยก็อยู่ในช่วงเวลาที่ประมาณสัก125ถึง130ล้านปีมันก็จะเป็นตัวอย่างที่บอกเราได้ว่าเรามีไดโนเสาร์อะไรอยู่จากที่นี่บ้างเสร็จแล้วมันก็จะขยายไปในจังหวัดอื่นๆหลายๆแห่งที่มีชั้นหินเสาขัวไดโนเสาร์จากหมวดหินเสาขัวได้เสริมสร้างความเข้าใจของเราต่อวิวัฒนาการของไดโนเสาร์ในประเทศไทยได้เป็นอย่างดีและได้ทำให้การศึกษาด้านบรรพชีวินวิทยาของไทยมีความก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นนะครับในความสำคัญของบรรพชีวินนะครับจริงมันอาจจะช่วยให้เราเข้าใจรอบๆตัวเราได้มากขึ้นนะครับอย่างถ้าเกิดในภาคอีสานเนี่ยถ้าเรารู้จักเกี่ยวกับเรื่องทั้งธรณีเรื่องทั้งบรรพชีวินมันจะทำให้เรารู้สึกว่าโอ้โหมันมีเสน่ห์มากมายการที่เราจะไปเดินเล่นเที่ยวภูเขาเนี่ยกลายเป็นว่าเราจะมองภูเขาไม่เหมือนที่เราเห็นในปัจจุบันบอกได้ว่าตรงเนี้ยมันเคยเป็นแหล่งน้ำมาก่อนมันเป็นอะไรมาหรือทำไมเราถึงเจอไดโนเสาร์เยอะในภาคอีสานเพราะนั้นเนี่ยมันจะช่วยบอกเล่าความเป็นมาของพื้นที่ตรงนี้ได้ความกระหายใคร่รู้นี่แหละมันที่จะช่วยให้เราคอยค้นหาคำตอบใหม่ๆขึ้นมาได้ซึ่งหลายๆอย่างคำตอบของเราเนี่ยอาจจะได้เป็นส่วนหนึ่งที่เราเติมเต็มประวัติศาสตร์ของโลกใบนี้ได้เลยนะครับประเทศไทยของเราจึงถือเป็นอีกหนึ่งภูมิภาคที่มีความสำคัญเชิงบรรพชีวินวิทยาอย่างยิ่งเพราะเปรียบเสมือนบันทึกเรื่องราวของประวัติการวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตกว่า400ล้านปีที่ผ่านมาบนโลกของเราOh,